เมียวเมียวเมียวยังไม่มางั้นวันนี้ทำข้าวหน้าปลาแซลมอนทูน่าเลยหอมอร่อยต่อนี่ก็อร่อยหมายที่แมวไม่ใช่แตงกวาฟูจูพร้อมฮันนี่เสร็จแล้วมาเลยนะชูชูว้าวโอชิ